สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แคลจะมาเล่านิทานชาดกเรื่องคดีหนูกินเหล็กให้ฟังนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้าสองคนเป็นเพื่อนกันคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองอีกคนอาศัยอยู่ชานเมืองวันหนึ่งพ่อค้าชานเมืองซึ่งมีอาชีพขายเครื่องเหล็กมีธุระต้องไปต่างเมืองหลายวันจึงนำเครื่องเหล็กมาฝากไว้กับพ่อค้าในเมืองซึ่งเขาก็รับปากจะดูแลเครื่องเหล็กนั้นอย่างดีแต่พอพ่อค้าชานเมืองเพื่อนของเขาจากไปแล้วเขาก็นำเครื่องเหล็กนั้นไปขายด้วยความโลภเขาได้เงินมามากมายเมื่อพ่อค้าชานเมืองกลับมาขอเหล็กคืนพ่อค้าในเมืองก็ตอบไปว่ามีหนูมากินเหล็กไปหมดแล้วพร้อมกับพาไปดูห้องเก็บของซึ่งโรยขี้หนูไว้ตบตาเพื่อนแม้จะเป็นพ่อค้าชานเมืองแต่เขาก็รู้เท่าทันเล่ห์กลของเพื่อนจอมโกงผู้นี้ได้จึงคิดอุบายที่จะสั่งสอนพ่อค้าชาวเมืองขึ้นโดยทำทีว่าจะชวนบุตรชายของเพื่อนไปอาบน้ำที่ท่าน้ำใกล้บ้านแล้วรีบวิ่งแจ้นมาบอกพ่อค้าในเมืองว่าบุตรชายของเขาถูกเหยี่ยวยักษ์ฉกไปกินเสียแล้วแต่ความจริงนั้นเขานำเด็กไปฝากไว้กับเพื่อนอีกคนพ่อค้าในเมืองได้ฟังเข้าก็โกรธเป็นอย่างมากเขาต่อว่าพ่อค้าชานเมืองอย่างสาดเสียเทเสียพร้อมกับกล่าวว่าเขาไม่เชื่อว่าโลกใบนี้จะมีเหยี่ยวยักษ์มาโฉบไปแน่นอนเป็นไปไม่ได้พ่อค้าชานเมืองรีบตอบกลับไปว่ามีแน่นอนเพราะขนาดบนโลกนี้ยังมีหนูที่กินเหล็กได้พ่อค้าในเมืองโกรธจนตัวสั่นตวาดสั่งให้เพื่อนนำบุตรชายของเขากลับมาคืนให้ได้พ่อค้าชานเมืองได้ทีจึงยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าอยากได้ตัวบุตรชายคืนเขาต้องเอาเครื่องเหล็กมาคืนให้แก่ตนก่อนตนรู้เท่าทันว่าเพื่อนยักยอกเอาเหล็กไปขายแล้วเอาขี้หนูมาโรยกลบเกลื่อนพลางโกหกตนด้วยความที่พ่อค้าในเมืองเป็นห่วงบุตรมากจึงยอมจำนนต่อความผิดที่ตัวเองได้ก่อขึ้นเขานำเงินมาชดใช้ค่าเสียหายต่อเพื่อนของเขา2 เท่าพ่อค้าชาวเมืองจึงไปรับบุตรชายของเขามาคืนให้ตามสัญญานิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเพื่อนที่ดีควรมีความซื่อสัตย์ต่อกันทั้งต่อหน้าและรับหลังและอย่าคิดว่าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกผู้อื่นได้ฝ่ายเดียวเพราะอาจมีคนรู้ทันและซ้อนกลได้เพื่อนๆชอบไหมคะถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามแล้วกดไลค์ให้แคลร์ด้วยนะคะนิทานเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องใดนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ